ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับยังไม่ออฟฟิเชียลแต่น่าจะไม่พลาดเลยครับโดยทางด้านแหล่งข่าวรายงานครับว่าทางด้านบทบริหารของเคียวสมุทรปราการซิตี้ครับได้บรรลุข้อตกลงทางด้านเจ้าเอี้ยงธีรพลเยอะเย้ยมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยไปให้กับทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ4เป็นเชียร์บริครับโดยที่ตามที่ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานว่าเคียวสมุทรปราการซิตี้ครับทีมดังแห่งศึกโตต้าไทยลีกครับออกมาเปิดเผยว่าพร้อมปล่อยตัวทางด้านเจ้าเอี้ยงธีรพลเยอะเย้ยในลูกตัวหลักของทีมหากได้รับข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธครับและทีมก็พร้อมปล่อยตัวครับเพราะสโมสรไม่ปิดกั้นโอกาสนักเตะหากได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับผู้เล่นตัวเองครับโดยที่ล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานจากแหล่งข่าวเบื้องต้นครับว่าบทบริหารของเคียวสมุทรปราการซิตี้ครับได้บรรลุข้อตกลงปล่อยตัวเจ้าเอี้ยงธีรพลเยอะเย้ยมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยไปให้กับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ4เป็นเชียร์บริครับและทั้งนี้ครับโดยในรายงานครับยังระบุอีกว่าดีลดังกล่าวครับทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ4นายดำทางด้านณัฐวัฒน์สวดแก้วครับกองหน้าดาวรุ่งพร้อมด้วยค่าตัวเล็กน้อยเล็กกับทางด้านธีรพลเยอะเย้ยครับแต่อย่างไรก็ดีครับยังไม่มีรายงานว่าเจ้าตัวได้เดินทางไปเพื่อเซ็นสัญญากับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ4แต่อย่างใดครับและสำหรับทางด้านธีรพลเยอะเย้ยครับย้ายจากทางด้านปุริเตโร FC มาร่วมทีมทางด้านพัทยายูไนเต็ดในปี 2018 ครับก่อนที่ทีมจะเปลี่ยนชื่อจากพัทยายูไนเต็ดมาเป็นสมุทรปราการซิตี้ครับโดยที่ผ่านมาครับลงสนามทำได้เพียงอย่างน่ายอดเยี่ยมครับโดยผลงานลงเล่น76นัดและยิงได้16ประตูครับพร้อมกับมีชื่อก้าวไปติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะมาแล้วอีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านธีรพลเยอะเย้ยครับในขณะที่ทางด้านนายใหญ่ของแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับเผยเป็นความโชคดีที่ได้ทางด้านทิติพันธ์มาร่วมทีมครับทั้งที่ตอนแรกไม่มีงบและพร้อมที่จะหวังดึงธนบูรณ์อีกรายในอนาคตครับโดยทางด้านคุณกระจรครับประธานสโมสรของแบงคอกยูไนเต็ดครับเผยเป็นความโชคดีที่ได้ทางด้านทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางกัปตันทีมจากทางด้านบีจีปรุมยูไนเต็ดมาร่วมทัพครับทั้งที่ตอนแรกไม่ได้สนใจเพราะไม่มีงบประมาณในส่วนนี้ครับโดยที่ขนาดกองกลางทีมชาติไทยครับก็ได้เปิดตัวซบทางด้านแข้งเทพเป็นเชียร์บริครับโดยสัญญายืมตัวเบื้องต้นถึงสิ้นปี 2021 ครับพร้อมกับออปชั่นเซ็นยาวอีก 3 ปีครับโดยขณะที่ทางด้านคุณกระจรครับได้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับถึงดีลนี้ครับผ่านรายการทางด้านเพจพี่บีบางประกงครับหลังจากที่ได้ตัวทางด้านเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์เข้ามาเสริมทัพครับทำให้สภาพทีมของเราพร้อมและลงตัวขุมกำลังครับและน่าจะกลับมาได้เบียดลุ้นแชมป์กับทีมอื่นๆได้อย่างสนุกอีกครั้งครับสำหรับแบงคอกยูไนเต็ดครับในขณะที่ส่วนตัวครับยังหวังว่าที่จะได้อย่างน้อย1แชมป์มาประดับตู้โชว์สโมสรเป็นครั้งแรกในรอบ8 ปีเหมือนเคยครับแต่ไม่หวังว่างบประมาณทำทีมปีนี้จะต้องลดลงไปจากเดิมไม่ต่ำกว่า 30% ครับจากวิกฤตโควิด -19 ที่ทำให้ทางด้านเศรษฐกิจถดถอยอย่างแรงครับและอย่างทางด้านทิติพันธ์จริงๆแล้วก็ถือว่าเราโชคดีที่ได้เข้ามาครับทั้งที่ตอนแรกไม่ได้สนใจเลยครับเพราะเราไม่มีงบตรงนี้ครับแต่บังเอิญโค้ชประตูชาวต่างชาติขอลาทีมกลับบ้านไปครับทำให้เรามีงบมีเงินที่จะเติมในส่วนนี้ครับในทั้งนี้ครับเจ้านิวครับก็ว่างอยู่พอดีครับทุกอย่างก็เลยเหมาะเจาะในการที่จะดึงเข้ามาร่วมทีมครับและนอกจากนี้ครับทางด้านคุณกระจรครับยังเผยว่าทีมนักเตะทีมชาติไทยอีกคนที่อยากได้เข้ามาร่วมทีมอันนี้ด้วยแล้วก็คือทางด้านธนบุญเกษารัตน์ครับแล้วติดทีมชาติไทยของการท่าเรือครับที่เล่นได้ทางด้านกองกลางตัวรับและเซนเตอร์อัพครับแต่ยังไม่มีโอกาสสักทีอย่างไรก็ตามครับอนาคตไม่แน่ถ้าเศรษฐกิจดีกว่านี้ครับและทุกอย่างเหมาะสมเราอาจจะได้เห็นเขาย้ายมาอยู่กับทีมเราก็ได้ครับและสำหรับทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดครับเตรียมบุกไปเยือนทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดในศึกโตต้าไทยลีก 2021 นัดแรกวันที่ 4 กันยายนนี้ที่สนามทางด้าน 700 ปีสมโพธิเชียงใหม่ครับโดยในขณะที่ทางด้านแชมป์เก่าศึกไทยลีก 2020 ครับได้เลือกเปิดตัวชุดแข่งขันในการลงสนามฤดูกาลใหม่เป็นเชียร์บริครับโดยที่ขณะทางด้านบีจีปทุมยูไนเต็ดครับเปิดตัวชุดแข่งขันที่จะใช้ลงทำศึกในโตต้าไทยลีก 2021 แล้วครับภายใต้คอนเซปต์ทางด้านซูอัพแอนด์ไฟครับสวมชุดและลุยไปด้วยกันครับโดยที่ขนาดในฤดูกาลนี้ครับทางด้านเดอะแรบบิทครับได้เบรนทางด้านเวอร์แบกครับเป็นผู้รับหน้าที่ผลิตชุดแข่งให้ครับซึ่งชุดเยาว์และชุดเยือนจะมีสีเดียวกับชุดที่ใช้ในศึกทางด้าน FC แชมเปี้ยนลีก 2021 รวมเป็นกลุ่มที่ผ่านมาครับและในส่วนของรายละเอียดการจัดจำหน่ายทางสโมสรจะแจ้งให้ทราบภายหลังอีกครั้งครับโดยสำหรับโปรแกรมนัดแรกในศึกโตต้าไทยลีก 2021 ครับของ BG ครับจะพบกับทางด้านชลบุรี FC ณสนามทางด้านกีฬาจังหวัดตราดในวันที่ 5 กันยายนนี้ครับในขณะที่ทางด้านกองกลางป้ายแดงของแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดครับเผยเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกใส่หมายเลข 18 ให้กับทีมในการล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2021 ครับโดยในขณะที่ทางด้านทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับกองกลางป้ายแดงของแบงคอกยูไนเต็ดครับเปิดเผยเหตุผลที่ตัดสินใจทางด้านเลือกใส่เสื้อหมายเลข 18 ให้กับทีมครับรับรู้สึกถูกฉลกกับเลขเบอร์นี้ครับ
โดยในขณะที่ห้องเครื่องทีมชาติไทยครับเพิ่งย้ายมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดมาอยู่กับแข้งเทพโดยสัญญายืมตัวจนจบทางด้านสิ้นปี 2021 ครับพร้อมกับออปชั่นเซ็นยาว 3 ปีครึ่งครับก่อนตัดสินใจเลือกใส่เสื้อหมายเลข 18 ให้กับทีมครับส่วนทางด้านเบอร์ 8 ครับทางด้านวิสรุตอิมมูระครับกองกลางรุ่นน้องสวมใส่อยู่อีกแหละครับในขณะที่ทางด้านทิติพันธ์ พุ่งจันทร์ครับได้สัมภาษณ์ถึงครับจริงๆเป็นคนชอบหมายเลข 8 อยู่แล้วครับและจะมีเบอร์ 18 ว่างอยู่พอดีครับเลยเลือกใส่เบอร์นี้ครับและทั้งนี้ครับรู้สึกว่าหลังกลับมาใส่เบอร์ 8 ฟอร์มตัวเองเริ่มกลับมาด้วยครับเลยคิดว่าส่วนตัวน่าจะถูกฉลกกับหมายเลขเบอร์นี้ครับและทางด้านทิติพันธ์ก็ได้กล่าวผ่านไลฟ์สดในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาครับโดยสำหรับแบงคอกยูไนเต็ดครับเตรียมบุกไปเยือนทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดในศึกโตต้าไทยลีก 2021 นัดแรกวันที่ 4 กันยายนนี้ครับที่สนามทางด้าน 700 ปีสมโพธิเชียงใหม่ครับสำหรับแบงคอกยูไนเต็ดและทิติพันธ์ พุ่งจันทร์ครับในขณะที่ทางด้านสิงห์เจ้าท่าการทรีซีครับฤดูกาลที่ผ่านมาจบด้วยอันดับ 3 ของศึกฟุตบอลไทยลีกครับโดยผลนัดลงเล่น 30 นัดชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ 8 เก็บมาได้เพียง56 แต้มครับพร้อมกับได้สิทธิ์ลงการทำแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 ในฐานะทีมเพลย์ออฟครับซึ่งฤดูกาลนี้ครับนอกจากเรื่องของการปรับทัพใหม่ด้วยการคว้าตัวสตาร์ดังอย่างทางด้านฟิลิปโรเดอร์ลูกครึ่งไทยเยอรมันมาจากราชบุรีมิตรผล FC จอห์นบาโจกองหน้าสัญชาติทางด้านมาดัสกัสการ์มาจากทางด้านสุโขทัย FC ครับรวมไปถึงทางด้านฮาเวียนปาตินโยกองหน้าลูกครึ่งฟิลิปปินส์สเปนมาจากราชบุรี FC เช่นกันครับโดยที่สำคัญครับการคว้าตัวโค้ชใหญ่อย่างโค้ชโด่งดุสิตเฉลิมแสนครับมาสู่ทีมให้กลับมาทำงานในทีมเพชรสเตเดียมอีกครั้งครับกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนคาดหวังที่จะเห็นทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นสมัยแรกครับในเกมนัดเล็กของการเทเลฟซีในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021 ครับจะลงสนามในวันที่ 5 กันยายนนี้ครับพบกับทางด้านปุริเทโรที่สนามช้างอารีนาครับและทั้งนี้ครับเราลงไปเดาใจกันว่าเกมแรกของโค้ชโด่งครับจะส่งใครลงสนามไปประเดิมเกมไทยลีกนัดแรกและเป็นการประเดิมกลุ่มทีมของโค้ชโด่งในการเทลีกครั้งนี้ครับโดยคาดว่าครับ11 ผู้เล่นของสโมสรการท่าเรือFCน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยผู้รักษาประตูน่าจะเป็นทางด้านวรวุฒิศรีสุภาเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ2 คนครับน่าจะเป็นทางด้านเอเลียนโดร็อกกับดาวิดโรเชราแบ็คขวาทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้ายครับน่าจะเป็นทางด้านนิติพงษ์เสรานนท์และทางด้านเควินดีโรบลับครับส่วนทางด้านกองกลางครับน่าจะเป็นทางด้านโกซุนกิและทางด้านซิโกโซเลสครับส่วนทางด้านปีก2 ข้างน่าจะเป็นทางด้านฟริปโรเลอร์บดินผาลาและหน้าเป้าครับน่าจะเป็นทางด้านจอร์นบาโจกับปาตินโยครับสำหรับการท่าเรือ FC ครับในขณะที่ทางด้านศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021 ครับปักหมุดวันเปิดฤดูกาลไว้วันที่ 3 กันยายนนี้ครับโดยมีรูปแบบการแข่งขันที่มีการเตรียมจัดการเฉพาะกิจใช้สนาม 9 สนามฟาดแข้งในช่วงแรกของเดือนกันยายนนี้ครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งขนาดอุตสาหกรรมลูกหนังครับจึงจำเป็นต้องเดินหน้าต่อครับเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการขาดทุนของสโมสรครับที่เบรกรับภาวะจึงจัดการแข่งขันแบบปิดและเตะนอกพื้นที่สีแดงและสีแดงเข้มครับเพื่ออยู่ในมาตรการของทางด้านสบคที่สามารถจัดการแข่งขันได้ครับและแน่นอนครับว่าเรื่องของการจัดการก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์แต่เรื่องของทีมแม้ว่าจะเป็นยากแค่ไหนก็ต้องปรับโฉมมาสู้กันในสนามแข่งขันครับโดยที่ขนาดทีมแชมป์เก่าอย่างทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับแม้จะเสียตัวเก่งอย่างทางด้านทิติพันธ์ พ่วงจันทร์ไปกับแบงคอกยูไนเต็ดแต่ขุมกำลังที่มีอยู่ได้เห็นรูปแบบในการเล่นศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มภายใต้การคุมทัพของทางด้านวิทมานคนสื่อวัย54 ปีชาวออสเตรเลียสโลวีเนียครับแต่ทั้งนี้ครับเกมแรกของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับจะต้องออกไปเยือนทางด้านชลบุรี FC ที่สนามทางด้านกีฬาจังหวัดตราดครับในวันที่ 4 กันยายนนี้ครับแม้ว่าขุมกำลังชั้นดีจะล้นทีมแต่ชุดแรกก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยในการป้องกันแชมป์นี่คือการคาดการณ์11 ผู้เล่นชุดแรกที่จะลงฟาดฟันในศึกไทยลีกครั้งที่ 25 ในเวลานี้ครับโดยการคาดการณ์11 ผู้เล่นของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับน่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยผู้รักษาประตูเป็นเจ้าเดิมครับน่าจะเป็นทางด้านชัดชัยบุตรพรหมครับเซนเตอร์ฮาล์ฟลังยักษ์3 คนครับแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมครับทางด้านอิฟฟานฟันดีวิกเตอร์คารูโซอันเดตูเนสครับกองกลางตัวรับครับน่าจะเป็นทางด้านจักรพันธ์ไพศวรสารัตน์อยู่เย็นและทางด้านสุบัญญาปุริสายครับทางด้านเซนเตอร์แบล็ก2 ข้างครับน่าจะเป็นทางด้านสันติภาพจันหน่อมและทางด้านอิเนโตภูมิภาครับส่วนหน้าเป้าน่าจะเป็น2 ดาวยิงประจำทีมอยู่แล้วครับก็คือทางด้านธีรศิลป์แดงดาดิโก้ลุยซาโตครับสำหรับทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Beatly Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ